เชิญต่อเลยนะครับจากปัตตานีเราขึ้นมาสู่กรุงเทพนะครับเขาเรื่องราวเยอะมากนะครับจริงๆถ้ามีเวลามากกว่านี้เนี่ยเล่าได้ทั้งวันนะครับตอนนี้เรามีเวลาสั้นๆเนาะจริงๆบอกน้องไว้20 นาทีนะครับก็พยายามที่จะคุมเวลาเนาะเดี๋ยวพี่จะแอบเตือนเนาะว่าเวลาใกล้หมดแล้วเชิญครับก็ประสบการณ์เนาะที่ได้ไปสอนจริงในช่วง1 เทอมที่ชุมชนหมู่บ้านพัฒนาที่คลองเตยครับของน้องพิงค์ครับ If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know it and you really want to show it. If you happy and you know it, clap your hands. Put your hands in the air. Two hands, two hands, two hands in the air. And go to the left. Go to the right. Go back. Go front. Left, right, front, back. Are you ready? นี่สำหรับคนที่เคยถามเทคนิคไว้นะคะ นี่เป็นเทคนิคเมื่อเห็นว่าเด็กหน้ามึนๆหรือเริ่มง่วงอย่างที่ทุกคนกำลังเริ่มเป็นนะคะ นี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะฝากไว้ตอนเริ่มคราวนี้โรงเรียนที่ครูพิงค์สอนนะคะคือโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสของกรุงเทพมหานครนะคะนักเรียนของครูพิงค์จะเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 ถึง 3นะคะเป็นเด็กชั้นม.ต้นแต่อายุเนี่ยจะมีตั้งแต่13 ถึง 18เพราะว่าซ้ำชั้นไป 2-3 ปีก็มีบางคนเนาะก็อย่างบริบทของคลองเตยอะค่ะก่อนอื่นที่เข้าไปเลยก็คือตอนแรกเราก็เหมือนยังไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงเนาะก็เข้าไปเปิดใจเต็มที่เลยเพื่อจะไปเรียนรู้นะคะว่าเขาจะเป็นยังไงทีนี้เข้าไปก็เต็มที่จริงๆนะคะเจอนักเรียนที่ไม่พร้อมจะเรียนมากมายนะคะไม่พร้อมจะเรียนในที่นี้มีทั้งที่อยากเรียนนะคะแต่ว่าเหมือนกับทางบ้านไม่พร้อมอะค่ะคือไม่สามารถที่จะเรียนได้เต็มที่โฟกัสกับการเรียนเต็มที่เพราะว่าฐานะทางบ้านไม่ดีเนาะต้องทำงานบางคนนักเรียนบางคนของครูอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องช่วยที่บ้านอะทำอาหารขายจนปี 2แล้วตื่นมาเรียนตอน6 โมงเช้าอะไรเงี้ยก็มีนะคะแต่มันก็จะมีส่วนที่ไม่อยากจะเรียนคือไม่อยากจะเรียนด้วยเหตุผลที่ว่าเฮ้ยการเรียนเก่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เท่คือการที่แบบมีเป็นแก๊งสเตอร์ไปแว้นกันตอนกลางคืนเสพยาหรือว่าดูดบุหรี่อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เท่กว่าหรือว่ามีประเทศที่ไม่อยากจะเรียนเพราะว่าเขาคิดว่าชีวิตเขาเป็นได้แค่นี้แหละคือเป็นได้แค่วินมอไซค์ที่อยู่หน้าปากซอยขายก๋วยเตี๋ยวหรือคลองเตยมันอยู่ที่ท่าเรือค่ะก็คิดว่าจะเป็นลูกเรือออกเรือนอนกินอยู่บนเรือได้ตังวันละ300พอใจคิดว่าตัวเองความสามารถหรือโอกาสของตัวเองมีอยู่แค่นี้มันทำให้นักเรียนเกือบทั้งห้องไม่มีใครที่พร้อมจะเรียนเลยนะคะอย่างวันนี้รู้สึกแบบว่ามีความสุขมากที่พูดแล้วทุกคนนั่งฟังอยู่กับที่ค่ะ ตอนสอนในห้องที่คลองเตยนะคะไม่ว่าจะเป็นม.1 ม.2 ม.3มันจะต้องลุกอะค่ะคือเขาจะไม่พร้อมเขาจะควบคุมถึงแม้มันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายเนาะวันนี้แบบเหมือนมาเจอคนที่นั่งฟังนิ่งๆรู้สึกมีความสุขมากเลยไม่ต้องคอยบอกว่านั่งที่ลูกบอสนั่งที่ลูกไม่ต้องนะคะขอบคุณก็จากประสบการณ์ที่เข้าไปอย่างวันแรกๆเลยก็ไปเจอความท้าทายประมาณนี้เนาะคราวนี้เราก็หาเทคนิคหาวิธีการจัดการห้องเรียนนะคะให้มันดีขึ้นนอกจากจะต้องคิดแผนการสอนที่ว่าวันนี้จะสอนอะไรให้เขาจะให้อะไรให้เหมาะกับพื้นฐานของเขาเนาะก็คือจะต้องหาวิธีการจัดการห้องเรียนหาเทคนิคต่างๆอีกเพิ่มอีกเยอะแยะนะคะแต่ว่านอกเหนือจากการที่เราเข้าไปสอนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวแล้วอะค่ะคืออย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าคลองเตยเป็นชุมชนแออัดเป็นสลัมเนาะก็คือมีคนมากมายหลายเชื้อชาติหลายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ไม่ใช่แค่คนไทยมันจะมีพม่ามีปากีสถานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนักเรียนของครูนี้จะแบบหลากหลายพอสมควรแต่ส่วนใหญ่ก็คือคนไทยนั่นแหละค่ะแล้วก็ประมาณ 90% ของนักเรียนนะไม่พ่อหรือแม่อยู่ในคุกหรือมีประวัติก่ออาชญากรรมหรือเกี่ยวข้องกับการค้ายาแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่กับคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ของตัวเองนะคะถ้าไม่ใช่ญาติเลยก็คือถูกเก็บมาเลี้ยงมันจะมีเด็กของครูบางคนที่เหมือนกับพ่อแม่คลอดแล้วก็ไปตั้งทิ้งไว้กลางชุมชนเลยค่ะแล้วแบบมีห
คุณยายอะไรบางคนเดินมาเจออะไรเงี้ยสงสารก็เก็บเอาไปเลี้ยงไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครด้วยซ้ำคือเหมือนเขาอยู่เขาโตกันมาด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้ มีประมาณ 1-2% เท่านั้นที่ครอบครัวอบอุ่นจริงๆแบบมีพ่อแม่คอยดูแลติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยไม่ใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้ด้วยคราวนี้คือจากบริบทเหล่านี้จะเห็นได้ว่านักเรียนจะมีเรื่องที่ไม่พร้อมอะไรอย่างนี้เยอะแล้วเราเองก็เข้าไปวันแรกก็ไปเรียนรู้แต่ว่าคือยิ่งอยู่กับนักเรียนไปอะค่ะมันยิ่งได้เห็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราเป็นคนในสังคมจากอีกแบบหนึ่งอะค่ะเข้าไปแล้วเฮ้ยเราไม่เคยรู้มาก่อนมีตอนเทอมที่แล้วช่วงกลางๆเทอมนะคะก็คือครูจาก Teach for Thailand เข้าไปที่โรงเรียนในคลองเตยเนี่ย3 คนด้วยกันปกติก็ช่วงต้นๆเทอมเนี่ยยังไม่คุ้นสถานที่ก็จะเรียกรถแท็กซี่เวลากลับบ้านก็จะไปยืนเรียกที่ป้ายรถเมล์ประมาณนั้นเนาะคราวนี้เราไปยืนเรียกอยู่ด้วยกัน3 คนเนี้ยค่ะก็ปกติเราเรียกในแท็กซี่มันก็จอดอยู่แล้วอะค่ะแท็กซี่เขาขับมาก็จอดเป็นปกติคราวนี้วันนั้นไปที่ป้ายรถเมล์ไปเจอนักเรียนของเรากลุ่มหนึ่งอะค่ะก็ยืนอยู่เป็นเด็กผู้ชาย3 คนเนาะก็ยืนเรียกแท็กซี่ยืนรอรถเมล์ก็ถามว่าเนี่ยจะไปไหนก็บอกว่าจากคลองเตยเขาจะไปสวนรถไปตลาดนัดรถไฟคราวนี้ก็เลยบอกว่าไปแท็กซี่ไม่เร็วเหรอเขาก็เลยแบบเนี่ยครูเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าถ้าเรียกแท็กซี่จะเป็นยังไงแท็กซี่ผ่านมากี่คันนะคะขึ้นว่าว่างนะแต่พอเป็นนักเรียนของพวกเราไปยืนโบกเนี่ยค่ะโบกกี่คันก็ไม่มีใครจอดแล้วคือครูอ่ะปกติพวกเรา3 คนอ่ะโบกอ่ะคันแรกจอดอยู่แล้วแต่เนี่ยเรายืนข้างนักเรียนของเราอะค่ะคือเราก็ยืนข้างกันอ่ะเราก็โบกขนาดเป็นครูเองโบกอ่ะเขาก็ไม่จอดค่ะแล้วคือจนเด็กอะบอกว่าครูขยับไปยืนห่างๆผมเถอะถ้าครูยืนข้างพวกผมต่อไปอ่ะครูเรียกกี่คันก็ไม่มีใครจอดให้ครูหรอกแล้วคือตอนนั้นเราตกใจมากคือตกใจมากแบบเฮ้ยทำไมลูกไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาไม่จอดนะก็ไม่เป็นไรก็ยืนอยู่ด้วยกันนี่แหละยืนถ้าเกิดไม่มีแท็กซี่จอดแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปด้วยกันก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะเราเป็นนักเรียนของครูไปด้วยกันเด็กเขาทำท่าตกใจอ่ะเขาถามว่าครูเป็นไรอ่ะคือทุกคนรู้สึกยังไงอะคะกับการที่เด็กคนนึงอ่ะรู้สึกประหลาดใจกับการที่ไม่ถูกรังเกียจอ่ะเนี่ยมันคือเด็กของเราที่เป็นแบบนั้นนะคะคือเขามองตัวเองว่าเป็นเรื่องปกติที่จะถูกสังคมปฏิเสธหรือรังเกียจคือนักเรียนของเราแบบให้คุณค่ากับตัวเองอยู่แค่นั้นอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็นำไปสู่ความคิดหนึ่งนะคะที่หลังจากนั้นเราก็มีมาคุยกับพี่ครูในรุ่น1นะคะคือครูพิงค์เป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่น2ที่เข้าไปในโรงเรียนก็จะมีครูรุ่น1ที่ทำงานที่โรงเรียนอื่นๆอะไรเงี้ยคราวนี้มีการมาคุยกันแล้วก็เจอมีการแลกเปลี่ยนเนาะก็มีคุณครูท่านหนึ่งอะค่ะใช้แนวคิดของครูเจฟเป็นครูจาก Teach for America นะคะเป็นองค์กรTeach for All เป็นองค์กรแม่นะคะแล้วก็แยกเป็น Teach for แต่ละประเทศครั้งนี้มีครูเจฟที่ Teach for America นักเรียนของเขาก็ประมาณนี้เหมือนกันให้คุณค่ากับตัวเองแค่นี้ตามที่สังคมมองก็เลยมีการสอนนักเรียนด้วยคำหนึ่งติดไว้ที่ห้องเรียนของเขานะคะว่า prove them wrong ทีนี้คำนี้มันแปลว่าพิสูจน์สิว่าพวกเขาผิดเดมในที่นี้คือไม่ใช่ตัวนักเรียนนะคือคนในสังคมลองพิสูจน์สิว่าแบบให้เขาเห็นสิว่าพวกเขามองเราผิดซึ่งคุยกันแล้วมันเป็นแนวคิดที่เฮ้ยใช่เลยมันตอบโจทย์นักเรียนของเราที่เรากำลังเจอค่ะคือมันไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ได้อยากเรียนไม่ได้อยากอะไรแต่มันคือการที่เขารับรู้ว่าสังคมมองเขาอย่างเงี้ยเขาก็คงเป็นได้แค่เนี้ยเป็นแค่ขี้แพ้เป็นแค่ขี้ยาเป็นแค่เด็กในสลัมคลองเตยมันก็เลยนำไปสู่เราตั้งมั่นไว้อะค่ะคือเทอมที่แล้วมันยังเข้าไปใหม่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเพิ่งเรียนรู้โรงเรียนสำหรับเทอมนี้ก็คือตั้งมั่นไว้อยู่แล้วว่าจะสอนเขาด้วยคำนี้ให้เขาแบบเปลี่ยนการมองตัวเองใหม่ก่อนเนาะให้เขาคิดว่าตัวเองมีคุณค่าสามารถเรียนได้สามารถไปได้ไกลกว่านี้ไปอยู่ในสังคมได้เพราะฉะนั้นก็เลยยึดมั่นคำนี้ค่ะสอนเขาคราวนี้สำหรับต้นเทอมนี้ก็มีการไปทัศนศึกษากันคราวนี้ก็มีโอกาสได้คุมห้องเรียนห้องนึงนะก็กับรถบัสคันนึงนะคะคราวนี้ปกติเด็กที่โรงเรียนเขาจะอยู่บ้านอย่างเงี้ยเขาไม่มีระเบียบนะคือถ้าเกิดทุกคนเคยไปคลองเตยซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีใครได้ไปตรงแถวละแวกโรงเรียนนะมันจะเป็น70 ไร่เนี้ยมันจะเป็นแหล่งที่ถ้าสมัยเมื่อหลายปีก่อนใน
รัฐบาลก่อนๆนะคะที่เขาปราบปรามยาเสพติดกันอย่างหนักหน่วงอ่ะคราวนี้บ้านละแวกนั้นอ่ะคือเขาจะอยู่กันข้างกองขยะค่ะบ้านจะบางคนบ้านลอยอยู่บนขยะเลยข้างใต้มีแต่น้ำขยะบางคนบ้านแบบมีกองขยะท่วมอยู่ข้างๆคือไปเยี่ยมบ้านทีเหมือนบุกตะลุยกองขยะเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยคราวนี้เขาจะไม่มีระเบียบเลยเพราะบ้านเขาก็อยู่ข้างกองขยะแล้วก็เละเทะกันอย่างนี้อยู่แล้วคราวนี้อยู่โรงเรียนอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่เก็บขยะไม่อะไรก็คอยเตือนคอยว่าแล้วไปทัศนศึกษาใช่ไหมคะกับรถทัวร์แบบแอร์เลยอย่างดีอะค่ะคราวนี้แล้วปกติโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนเนี้ยไปที่ไหนก็จะมีชื่อเสียงว่าจะไปตบกับโรงเรียนอื่นคือเหมือนโรงเรียนกทมเขาจะมีอะไรกันก็ไม่รู้มองหน้ากันก็จะจิกหัวกันแล้วค่ะโดยเฉพาะคลองเตยเนี่ยจะแรงอยู่นะคราวนี้ก็เหมือนกับคนมองเลยมาจากคลองเตยเนี่ยแน่และอะไรเงี้ยคราวนี้วันนั้นเราก็เลยก่อนจะให้เขาลงจากรถอะค่ะตอนที่นั่งรถไปด้วยกันแล้วก็ก่อนจะลงก็พูดเรื่องว่านักเรียนทุกคนคะครูอยู่กับนักเรียนมา1 เทอมอะครูเห็นว่าเรามีมุมที่เรารับผิดชอบอะเราดูแลตัวเองเราดูแลเพื่อนเราดูแลห้องเรียนของเราได้เรามีมุมที่ดีอะเรามีมุมที่ดีที่คนอื่นเขาไม่เคยมองเราเนี่ยเพราะฉะนั้นครูขอได้ไหมขยะบนรถนะคะอย่าให้มันมีได้ไหมแล้วลงไปวันนี้มองหน้าใครอดทนได้ไหมอย่าตบอย่าอะไรกับเขาได้ไหมลองทำดูเพราะเราถูกมองอยู่แล้วว่ามาจากคลองเตยเดี๋ยวก็ขยะเต็มรถทัวร์เดี๋ยวก็ไปตบกับคนอื่นลองทำได้ไหมครูขอพูดไปประมาณ2 ครั้งจนสุดท้ายค่ะก็โรงเรียนทัศนศึกษาอะไรกันเสร็จไม่มีเหตุการณ์ตบอะไรเกิดขึ้นโล่งใจไปเปาะหนึ่งก็แบบไม่รู้ว่าเขาอดกั้นได้จากคำพูดเราหรือเขาไม่ได้อยากมีเรื่องอยู่แล้วซึ่งนั้นก็ไม่ทราบแต่ว่ารถทัวร์คันที่ครูพิงคุมค่ะหลังจากที่ลงจากรถไปหมดแล้วเป็นรถคันเดียวที่ไม่มีขยะเลยเนี่ยมันคือคำว่า proof them wrong จริงๆคือเด็กเขาทำได้เขารับผิดชอบได้เขาดีได้แต่ว่ามันไม่มีใครบอกไงคะว่าสิ่งที่ดีที่สังคมเขายอมรับมันคืออะไรมันไม่มีใครสอนเขาอยากดีเขาอยากทำได้แต่เขาไม่รู้ว่าการที่เราไม่ทิ้งขยะบนรถเนี่ยคือสิ่งที่สังคมยอมรับคือสิ่งที่เขาทำแล้วมันจะดีคือไม่มีใครบอกเราก็แค่บอกเขาว่าขอได้ไหมว่าถ้าเราไม่ทิ้งขยะบนรถแค่นี้เราก็เป็นเด็กที่แบบเคยพิสูจน์ได้แล้วนะว่าเราไม่ใช่เด็กสลัมหรือเด็กขยะเขาก็เก็บกันทั้งหมดเลยค่ะแล้วรถก็สะอาดคือแบบแค่นี้มันคือ proof them wrong เสร็จแล้วนอกจากเรื่องคุณค่าที่เขามองตัวเองแล้วค่ะเด็กของครูพิงค์มีปัญหาเรื่องความรุนแรงเยอะมากทั้งความรุนแรงขอพูดถึงความรุนแรงในโรงเรียนก่อนเนาะคือมีอยู่วันหนึ่งค่ะเป็นวันที่มีกิจกรรมรวมเด็กมัธยมกันนะคะไว้ในห้องประชุมใหญ่ห้องหนึ่งคราวนี้มันก็จะมีช่วงที่เขาปล่อยออกมาพักเข้าห้องน้ำอะไรกันคราวนี้ตรงหลังห้องน้ำชายมันมีกลุ่มเด็กผู้ชายไปยืนแบบอึกกระทึกมากอึกกระทึกคือโครงแบบอะไรก็ไม่รู้ส่วนครูคนท่านอื่นๆเนี่ยเขาดูเด็กอยู่ในห้องประชุมกันคราวนี้มีครูพิงค์คนเดียวตอนนั้นเดินออกมาเพื่อมาหาเด็กอีกคนที่เขามาติดต่อเรื่องเรียนจบอะไรเงี้ยเราก็ออกมาอยู่คนเดียวคราวนี้มองไปที่กลุ่มตรงนั้นมันอึกกระทึกคือโครงอะไรมากเลยก็ไม่รู้เราก็เลยแบบเฮ้ยต้องเดินไปจัดการแล้วก็ไปแบบนี้ค่ะครูผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่าอยู่คลองเตยนะต้องสตรองแบบพี่ลูกเกดมากไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ต้องกล้าลุยค่ะแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนิดนึงเนาะอย่างเงี้ยเห็นกลุ่มเด็กผู้ชายเยอะมากแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่เราต้องไปจัดการเพราะเราเป็นครูคนเดียวอยู่ตรงนั้นก็เดินเข้าไปกลายเป็นว่าเขากำลังกระทืบกันอยู่คือกระทืบแบบมันเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งรุมกระทืบเด็กผู้ชาย2 คนนะคะคือแต่ตอนที่ไปเนี่ยเรื่องมันกำลังจบแล้วแต่ว่าเด็กผู้ชาย2 คนที่โดนกระทืบกำลังแบบเหมือนมีอาการจะชักกระหืดกระหอบอะไรเงี้ยแล้วคือเด็กผู้ชายที่เป็นกลุ่มกระทืบก็ยืนดูเราก็เข้าไปแล้วก็ไปไล่มันกำลังจะเข้าแถวกลับบ้านนะคะเพื่อต้องเลือกชมรมด้วยเนาะคือเขากำลังปล่อยเด็กออกจากห้องประชุมแล้วก็ให้ไปเข้าแถวเพื่อเลือกชมรมก่อนกลับบ้านคราวนี้เราก็ไล่พวกที่ยืนเป็นกลุ่มกระทืบออกไปแต่หัวโจกที่เป็นคนชกต่อยกระทืบจริงๆตอนนั้นตอนที่ครูเดินเข้าไปค่ะเขาหายไปแล้วคือก็เลยแบบไล่ไปก่อนเหลือแค่2 คนที่โดนทำร้ายแล้ว2 คนนั้นเป็นเด็กผู้ชายที่ตัวใหญ่มากแบบสูงประมาณพี่โจ้มีคนนึงแบบตัวใหญ่ด้วยใช่ตัวใหญ่อีกคนนึงก็สูงเหมือนกันตัวสูงเลยค่ะคือแบบยืนแล้วก็ครูต้องแหงคุยประมาณเนี้ยคือเขาแบบ
นั่งร้องไห้อะค่ะร้องไห้หนักมากแล้วมีอาการกระหืดกระหอบเนี้ยแล้วก็เลยถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกเขาไม่พูดเขาแค่บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่เราก็เหมือนนั่งอยู่ข้างๆเขาอะเขาไม่พูดก็ไม่เป็นไรแต่นั่งอยู่ข้างๆนั่งอยู่ข้างๆแล้วแบบจนเขาอะพูดออกมาว่าครูผมไม่ทนอะผมไม่ทนผมจะไปเอาคืนมันผมจะไปเอาคืนคนที่มันกระทืบผมแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นอะครูไปเยี่ยมผมที่คุกเลยนะคือเขาเหมือนกับเขาชินกับความรุนแรงจนเวลาที่เกิดเรื่องแบบเนี้ยสิ่งที่เขาตอบกลับไปได้มันก็คือความรุนแรงเท่านั้นนะเขาไม่มีอย่างอื่นที่เหมือนกับว่าถ้าเจอแบบเนี้ยเขาควรตั้งสติหรืออะไรเราก็แบบทำยังไงดีวะคือเป็นครูขอโทษที่หยาบคายค่ะคือเป็นครูก็มีอยู่แค่สองมืออ่ะคือเขาบอกครูผมจะกลับไปเอามีดอ่ะผมจะกลับไปเอามีดผมไม่ทนแล้วอ่ะผมจะสู้กับคนที่มันทำผมแล้วก็ถามว่าโดนอะไรเขาบอกว่าเนี่ยตอนแรกแบบคนที่ทำเป็นเพื่อนสนิทกันก็เลยไม่คิดว่าจะอะไรมากก็เอาเพื่อนมาลุมต่อยคือเรื่องมันเกิดเพราะว่าเหมือนเดินแล้วแบบกระเป๋ามันพลาดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือมีการต่อยกันอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็ยอมคิดว่าเป็นเพื่อนแต่ต่อยกันไปเสร็จโดนบังคับให้นั่งคุกเข่าแล้วก็เรียกหลายๆคนมาลุมจนสุดท้ายโดนเหยียบหัวแล้วก็ลุมกระทืบโดนเท้าเหยียบหัวเขาก็เลยบอกว่ามันมากเกินไปผมไม่ทนแล้วผมจะเอามีดมาคราวนี้เราทำอะไรได้อะเรามีแค่สองมือเปล่าอะค่ะเราก็ค่อยๆเอื้อมมือไปโอบไหล่เขาอะแล้วก็ลูบลงตรงหลังที่มันเป็นตำแหน่งหัวใจอะค่ะลูบลงแล้วก็ลูบหัวแล้วก็ลูบลงเขาก็ยังร้องไห้ไม่อยู่ทั้งคู่อะเราก็ยื่นมือแบบไปเช็ดน้ำตาให้อะเช็ดแล้วก็พูดว่าครูอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับครูอยู่ตรงเนี้ยอยู่จนกว่าเราจะใจเย็นลงอะมีดมันช่วยเราได้ไหมถ้าเราทำอะไรไปเสร็จแล้วอะมันจะช่วยอะไรเราได้กับมีดที่เราจะกลับไปเอาอะค่ะสุดท้ายจนเขาอะใจเย็นลงได้อะแล้วเขาก็บอกว่าครูผมจะกลับไปเข้าแถวแล้วแต่ครูไปยืนข้างๆผมได้ไหมเขายังเดือดอยู่เนี้ยเขาก็ขอคือมันเป็นโมเมนต์ที่ว่าเฮ้ยเด็กผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่มากอะนั่งร้องไห้แบบหมดท่าให้เราเห็นนะคะหมดท่าขนาดนั้นอะจนขอให้เราไปยืนข้างๆก่อนกลับบ้านอะกับเราที่เป็นแค่ครูผู้หญิงคนนึงอะเขาต้องพังขนาดไหนแล้วอะข้างในอะอย่างนั้นอะแล้วคือเรารู้สึกว่าเนี่ยเราเขาแบบถ้าไม่มีเราตอนนั้นแล้วเขากลับไปเอามีดมาแทงเพื่อนอะแล้วอนาคตเขาบอกว่าไปเยี่ยมผมที่คุกเขาตัดสินใจแบบนั้นไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยนักเรียนของเราอีกหลายคนนะคะมันยังเป็นอย่างนี้แล้วคือเขาก็บอกเราว่าครูรู้ไหมว่าถ้าพ่อรู้ว่าผมมีเรื่องผมโดนอะไรคือพ่อแม่เขาจะเด็กส่วนใหญ่คือจะไม่ถามถ้ารู้ว่าลูกมีเรื่องก็คือฟาดอย่างเดียวบางคนโดนฟาดด้วยโซ่โดนฟาดด้วยกระบองอะไรอย่างเงี้ยคือกลับบ้านไปเขาก็เจอแต่อะไรแบบนั้นแล้วเด็กที่เป็นเพื่อนที่มารังแกเขาอะที่บ้านเขาก็มีปัญหาเรื่องพ่อแม่มีแฟนใหม่มีอะไรเงี้ยกลับบ้านไปก็โดนกระทืบเหมือนกันถ้าเกิดรู้ว่ามีเรื่องอะไรเงี้ยคือกลับบ้านไปก็ไม่มีที่พึ่งอะค่ะแล้วแบบไม่มีใครสอนนะว่าเจอความรุนแรงหรือเจอความโกรธอะจะทำยังไงแล้วอยากมีอำนาจอยากยืนในสังคมได้ถ้าไม่ใช้ความรุนแรงต้องทำยังไงคือมันไม่มีใครสอนเขาอะคือมันต่อเนื่องจากทั้งที่บ้านทั้งโรงเรียนหมดเลยนี่คือหนึ่งในนักเรียนของเราซึ่งนักเรียนของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ในห้องเนาะเรียกร้องความสนใจอะไรกันจากการที่เขาขาดที่บ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดอยู่ตอนนี้อย่างที่ทุกคนได้ฟังนี่เป็นแค่2-3เคสที่เราเจอแบบนี้ครูเจอแบบนี้ค่ะเกือบทุกอาทิตย์อะแล้วไม่ใช่เด็กคนเดียวกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆในโรงเรียนของเราที่มีเด็กมัธยมอยู่200 กว่าคนนะคะแต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเกือบทุกอาทิตย์แล้วไม่ใช่เด็กคนเดียวกันอะแสดงว่าข้างในของเด็กของเราอ่ะมันกวงขนาดไหนอ่ะซึ่งคราวนี้มันก็เลยเราเจออย่างเงี้ยเราถ้าต่อให้เป็นทุกคนที่กำลังจะไปเป็นครูอ่ะเข้าไปเจออย่างเงี้ยเราก็ต้องอยากเปลี่ยนถูกไหมคะเราก็ต้องอยากเปลี่ยนอะไรบางอย่างแน่นอนแบบเฮ้ยสิ่งที่เจอมันไม่ใช่อ่ะคือแบบชีวิตเขาแบบความสุขแต่ละวันอ่ะยังไม่มีเลยอะค่ะจะไปบอกเขาว่าอดทนนะเพื่อความสุขในอนาคตที่เรามีบ้านหลังใหญ่ใน10 ปีข้างหน้าหลังเรียนจบมันยากเพราะคำว่าความสุขเขายังไม่รู้จักเลยอะค่ะความสุขทุกวันที่มีอยู่อะยังไม่รู้จักเลยอะแล้วจะให้เขาแบบไปรู้จักความสุขเมื่อมีบ้านหลังใหญ่10 ปีข้างหน้าเขาจินตนาการไม่ออกคราวนี้สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือสร้างความสุขในแต่ละวันให้เขายังไง
ก็คืออยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้เขาใช่ไหมคะแต่ว่าต้องรู้อะค่ะว่าการจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งอะปัจจัยรอบตัวเขาอะมันเยอะกว่าแค่เขากับเรามาก เพราะฉะนั้นเราเข้าไปในคำว่าครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่เราจะเปลี่ยนเขาด้วยมีแค่เรากับเขาอะมันยากมากเพราะเขากลับบ้านไปอีก12 ชั่วโมงที่ไม่ได้อยู่กับเราเขาอยู่กับครอบครัวที่ดุด่าว่าตีฟาดอะไรเงี้ยตลอดเวลาค่ะเขาไม่รู้จักการพูดเพราะที่บ้านไม่เคยพูดเพราะเขาไม่รู้จักว่าเวลาเพื่อนเจ็บจูงดึงมือเพื่อนขึ้นมาดิเพราะที่บ้านไม่เคยดึงมือเขาอะเขาไม่รู้ว่าเวลาโกรธอะต้องใจเย็นเพราะไม่เคยมีใครลูบหัวเขาแล้วบอกว่าใจเย็นเขาไม่เคยได้รับสิ่งเนี้ยเราอยากจะสร้างให้เขาสิ่งสำคัญเลยก็คือเขาไม่เคยได้รับแล้วที่บ้านเราเปลี่ยนยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในการจะเป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่ดีของเขาแม้ว่าเราจะเป็นแค่สภาพแวดล้อมที่ดีเดียวในชีวิตเขาก็ต้องเป็นให้ได้อะค่ะแล้วก็ต้องเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนได้เชื่อว่าเขามีค่าคือเรียนรู้ทุกคนใส่ใจทุกคนอย่างน้อยเข้าไปในห้องเรียนต้องจำหน้านักเรียนทุกคนและจำชื่อเขาได้รู้ว่าวันนี้เขาโดดหรือเขาไม่มาถ้าโดดอยู่ที่ไหนต้องตามกลับมาได้คือสำหรับครูทำอย่างนั้นแล้วเขาให้ใจเขากล้าเล่าสิ่งที่มันเลวร้ายที่บ้านเขาให้ฟังได้คือแต่ละคนต้องการดูแลจากครูแตกต่างกันมันจะเหนื่อยมากๆในแต่ละวันแต่ว่าเราต้องยอมเหนื่อยแล้วเราก็ต้องเชื่อว่าแต่ละคนที่เรากำลังดูแลค่ะเขาเปลี่ยนแปลงได้ต้องเชื่อจนหมดใจอย่างที่พี่จอยคอยสอนครูค่ะว่าเชื่อจนแบบคนอื่นคิดว่าบ้าหรือเปล่าที่เชื่อเด็กพวกนี้แต่เราต้องเชื่อค่ะว่าเขาจะเปลี่ยนเขาจะสามารถแบบออกไปจากความรุนแรงในชุมชนนี้ได้ออกไปมีบ้านหลังใหญ่ๆมีความสุขได้โดยเราต้องเป็นต้นแบบเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีว่าครูอดทนครูเรียนแล้วครูแบบมาถึงตรงนี้ได้คนที่มีความสุขคือคนแบบครูถ้าเราอยากจะเป็นความสุขหน้าตาแบบนี้แล้ววันหนึ่งเราก็จะเป็นได้ครูเชื่อในเราแล้วเราก็เชื่อในตัวเองแล้วก็การจะจบกันไปก็คือไปเห็นตรงนี้ค่ะคำตรงนี้เติมรักเติมศรัทธาให้แข็งแรงพลเมืองส่องแสงเต็มแผ่นดินคำว่าเติมรักเติมศรัทธาให้แข็งแรงใครเป็นคนเติมคนที่เป็นครูอย่างพวกเราอะค่ะต้องเติมแม้ว่าเติมไปวันแรกไม่เห็นผลวันที่2ก็ต้องเติมมาเทอมนึงแล้วบางคนก็ยังไม่เห็นผลแต่ก็ต้องเติมต่อไปเติมจนวันสุดท้ายที่จะทำหน้าที่ครูที่คลองเตยก็ต้องเติมอะค่ะทั้งรักและศรัทธารักคือสิ่งที่สำคัญแล้วไม่ใช่แค่รักอะค่ะถ้ารักเราจะอยากดูแลเขาใช่ไหมคะแต่เราต้องศรัทธาว่าเขาจะเปลี่ยนได้ด้วยแล้วเขาจะได้โตขึ้นมาเป็นพลเมืองที่ส่องแสงเต็มแผ่นดินคนที่เป็นพลเมืองที่ส่องแสงไม่ใช่รุ่นพวกเราแล้วค่ะมันคือรุ่นของเขาจะโตขึ้นมาดำมืดหรือโตขึ้นมาส่องแสงมันคือหน้าที่ของพวกเราซึ่งโดยตรงก็คือคนที่เป็นครูอย่างพวกเราอะในอนาคตเราจะได้มีพลเมืองที่ส่องแสงเต็มแผ่นดินจริงๆสู้ๆนะคะขอบคุณด้วยนะครับข้าวอิ่มเลยนะครับข้าวกลางวันผมไม่ต้องทานกันแล้วนะครับ ขอบคุณครูพิงค์มากนะครับที่ทำให้เรายังกลับมาเชื่อมั่นในสิ่งที่เรียกว่าคำว่าศรัทธาแล้วก็คำว่ารักและคำว่าเชื่อมั่นนะครับก็ก่อนที่เราจะจบเซสชันนี้อยากให้พี่จอยเป็นสปิเกอร์ที่ปิดเสวนาครั้งนี้ที่คือพี่จอยเป็นครูที่ฝึกครูอีกทีนึงเนาะนะครับฝึกครูพิงค์นะฮะแล้วก็จะมีข้อคิดของการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงซึ่งพี่จอยจะได้ฝากไว้นะครับขอบคุณครับต้องขออนุญาตก่อนว่าต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆที่ได้ฟังจากทั้งของคุณครูทั้ง2ท่านที่อยู่บนที่นี้นะคะแล้วก็เรื่องราวส่วนตัวที่อาจจะไม่ได้เล่าพี่จอยคิดว่าทุกคนเนี่ยที่เข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องราวของตัวเองอาชีพของคุณครูเนี่ยค่ะถ้าถามไปว่าใครมีคุณครูในดวงใจบ้างทุกคนพอคิดออกไหมคะแต่มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งของอาชีพความเป็นครูค่ะอยากถามอาจารย์ทุกคนด้วยถ้าจะถามว่าอาชีพเดียวที่จะตอบได้เลยถ้าถามว่ามีนักเรียนในดวงใจไหมสังเกตดีๆถ้านั่งอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนจะเห็นกันที่จอยเห็นว่าพอถามว่ามีนักเรียนในดวงใจไหมยิ้มใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกที่ถามว่าครูในดวงใจว่ายิ้มแล้วนะคะพอถามว่านักเรียนเนี่ยยิ้มมากขึ้นไปอีกนี่คือสิ่งที่อาชีพใดๆในโลกนี้ค่ะ
ก็ไม่สามารถจะให้ความรู้สึกนี้นอกจากอาชีพความเป็นครู อีกบทบาทหน้าที่หนึ่งอะค่ะของที่พี่จอยทำคือการสร้างการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนอกห้องเรียนที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียน ช่วยทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมต่างๆที่ทำให้ครูพิงค์และคุณครูในโครงการ Teach for Thailand เกือบ60 คนที่ทำหน้าที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะได้มีเรื่องราวอย่างนี้ปีที่แล้วเนี่ยมีคุณครูในโครงการรุ่นแรกเนี่ยนะคะจบไป28 คนรุ่นเนี้ยมี60 คนก็เพิ่มมากขึ้นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งโจ้ถามไว้เกี่ยวกับเรื่องการฝึกอบรมนะคะเมื่อกี้น้องพิงค์แล้วครูพิงค์เล่าให้ฟังว่ามีการฝึกอบรมด้วยสิ่งหนึ่งของการฝึกอบรมเนี่ยเราร่วมกับจุฬาใช่ไหมคะแต่ส่วนที่สำคัญจุฬาช่วยเราเนี่ยเนื่องจากน้องทุกคนที่เข้าโครงการTeach for Thailandเนี่ยไม่ได้มีความโชคดีว่าได้เรียนคณะครุศาสตร์ฉะนั้นเขาต้องไปเรียนเพิ่มอีก540 ชั่วโมงค่ะที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสอนในโรงเรียนขยายโอกาสได้คราวนี้540 ชั่วโมงเรามาตีโจทย์กันว่ามีอะไรบ้างปีที่แล้วเป็นปีแรกค่ะที่โจทย์นี้ถูกตีออกมาว่าสิ่งที่สำคัญเลยค่ะคือการสร้างทัศนคติและความเราเรียกว่า attitude แล้วก็ mindset คือกรอบความคิดที่สำคัญว่าครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงมาตีโจทย์กันว่าเขาเปลี่ยนอะไรเขาจะไปสร้างอะไรทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการสร้างวัฒนธรรมของการเป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงเราลงรายละเอียดแม้กระทั่งว่าคุณครูจะไม่เรียกนักเรียนว่ามันทำไมถึงไม่เรียกนักเรียนว่ามันเราจะไม่เคยบอกเขาว่าอย่าเรียกคุณนักเรียนว่ามันแต่เราจะทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่เรียกนักเรียนว่ามันส่วนเราอยากให้เขามีกรอบความคิดว่าเขาจะเชื่อนักเรียนจนหมดหัวใจเชื่อจนนักเรียนในวันที่เขาไม่เชื่อตัวเองแล้วด้วยซ้ำเพราะพี่จอยเป็นคนหนึ่งค่ะที่โตมาแล้วมาอยู่ตรงนี้ต่อหน้าทุกๆคนและโชคดีมากที่มีคนมานั่งฟังพี่จอยพูดพี่จอยเติบโตขึ้นมาจากความเชื่อของคุณครู1 คนวันที่บ้านไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยวันที่โรงเรียนก็ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยเราไม่รู้ว่าตัวเราจะไปไหนแล้วเรามีครูคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อในเราและเชื่อในเราในวันที่เราไม่เชื่อในตัวเองเลยด้วยซ้ำจากวันนั้นจะบอกตัวเองว่าเราก็จะเป็น1 คนที่จะเชื่อในมนุษย์ทุกๆคนไม่ได้มีใครอยากเกิดมาเลวเราทำยังไงที่เราจะถ่ายทอดความรู้สึกนี้กลับไปให้กับคนที่จะออกไปเป็นครูอย่างที่พิงค์เป็นนะคะอย่างหนึ่งที่เขาจะไปเจออย่างที่จอยเจอจอยถูกตีหน้ามาตลอดว่าจอยคือครูนอกข้อจอยไม่ได้จบครุศาสตร์จอยเข้าไปสอนในมหาวิทยาลัยด้วยลักษณะแบบหนึ่งด้วยความเป็นพี่จอยในแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นความอดทนทุกอย่างที่เรามีและด้วยความโชคดีที่พี่จอยใช้เวลา2 ปีในการทำงานนโยบายของภาครัฐเนี่ยนะคะได้ลงไปเจอกับเด็กทั่วประเทศเรารู้ว่าครูที่ไม่ได้จบครูเนี่ยวันที่เขาถูกวางเข้าไปในโรงเรียนเขาจะถูกกดดันยังไงบ้างที่Teach for Thailandนะคะเราเลยสร้างโมเดลการเปลี่ยนแปลงเด็กขึ้นมาว่าอย่างที่เมื่อกี้ครูพิงค์บอกการเปลี่ยนแปลงเด็ก1 คนเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะเด็กคนนั้นเท่านั้นบริบทของเด็กคนนั้นคือใครบ้างคือคุณครูในโรงเรียนคือโรงเรียนคือชุมชนคือพ่อแม่เขาคือการร่วมงานกับโครงการต่างๆที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของเด็กคนนั้น1 คนและที่สำคัญที่สุดนะคะเขาต้องทำงานกับตัวเองค่ะพิงต้องพังทุกวันมีคุย60 กว่าคนที่ต้องพังทุกวันอยากถามทุกคนในที่นี้ว่าพร้อมที่จะพังทุกวันเพื่อการเติบโตของเด็กแล้วหรือยังความหมายในชีวิตของเราคืออะไรถ้าตัวเราเป็นหนังสือเรื่องราวชีวิตของเราในวันนี้บทนี้ที่มีนักเรียนอยู่ในชีวิตเราเนี่ยแชปเตอร์นี้หน้านี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวยังไงก่อนที่พวกพิงค์เนี่ยค่ะพวกคุณครูพิงค์ทั้งหมด60 คนเนี่ยจะได้ไปเรียน pedagogy เทคนิคการสอนต่างๆความฉลาดที่เสริมทักษะทางสมองเนี่ยเขาต้องถามตัวเองก่อนว่าเขาเข้ามาอยู่ในโครงการเขาเข้ามาที่จะเดินเข้าสู่คำว่าครูเนี่ยความหมายในชีวิตคืออะไรคำว่าครูผูกเข้าไปกับความหมายในชีวิตยังไงบ้างคำว่าครูสร้างความสุขและความไม่ว่างเปล่ายังไงบ้างเพื่อคำว่าครูกับสิ่งที่จะเห็นในการเติบโตของนักเรียนเนี่ยคุณพร้อมจะยอมเสียสละอะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้างมองให้เห็นเส้นทางของตัวเองสร้างวิสัยทัศน์ของตัวเองให้ชัดเจนที่สุดเขามีเวลาแค่2 ปีค่ะคุณครูทุกคนมีเวลาทั้งชีวิต
เขามีเวลาแค่2 ปีเท่านั้นเป็นเวลาที่สั้นมากแค่4 เทอมเขาจะทำยังไงกับนักเรียนวิสัยทัศน์ของเขาอยากเห็นนักเรียนเป็นยังไง4 เทอมนี้แบ่งออกมาเป็นสิ่งที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นเขาอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญเขาจะรับมือกับความพังความแหลกของตัวเองยังไงได้บ้างความไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงเข้าไปในโรงเรียนของเขาสิ่งที่สำคัญถ้าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเขาจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนโลกของตัวเองเขาเปลี่ยนโลกของตัวเองในการที่จะมองเด็กในชุมชนต่างๆเปลี่ยนโลกของตัวเองที่จะมองว่าทำไมโครงการไม่ออกไปต่างจังหวัดทำไมโครงการยังอยู่ในตัวเมืองเด็กเมืองมีความน่าสงสารมากกว่าเด็กข้างนอกหรอหรือเด็กเมืองมีสิ่งอะไรที่มันสำคัญกว่าเด็กในชุมชนข้างนอกหรอเด็กทุกที่มีความพิเศษเฉพาะแตกต่างกันค่ะเด็กในเมืองโตไม่ทันเมืองเด็กข้างๆบ้านเรานี่เองแต่ความเหลื่อมล้ำมันชัดเจนมากนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ในงานเทรนนิ่งเนี่ยครูรุ่นเนี้ยค่ะเขาจะถูกเล่นกับความรู้สึกของเขาจะถูกพัฒนาทัศนคติของเขาให้เขากลับดิ่งเข้าไปในตัวเองสิ่งที่สำคัญเวลาที่คุณครูของเราเนี่ยไม่ว่าจะได้โจทย์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเมื่อจบแล้วเนี่ยเขาต้องกลับมาใคร่ครวญกับตัวเองว่ากิจกรรมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเขาได้อะไรบ้างและสิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าเขาจะไปถ่ายทอดต่อสิ่งที่สำคัญที่เราอยากได้ในความเชื่อของคุณครูในทัศนคติของคุณครูที่มีคือความเชื่อว่าเด็กทุกๆคนมีศักยภาพและพัฒนาได้นั่นคือจุดตั้งต้นที่เกิดขึ้นที่ Teacher Thailand และมันเป็นจุดตั้งต้นที่เกิดขึ้นในการพัฒนาทุกๆชีวิตค่ะนั้นสิ่งที่เราพยายามถ่ายทอดคือการสร้างเครือข่ายของความเชื่อร่วมกันจากสิ่งที่พี่จอยเชื่อถ่ายทอดไปสิ่งที่ทีมงานเชื่อทีมงานถ่ายทอดสู่เฟลโลทั้ง60 คนและมันกลายเป็นโยงใยทั้งหมดกลับมาเข้าหาทีมงานเช่นเดียวกันนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นและทุกคนจะสามารถตอบกับตัวเองได้ทุกคนต้องตอบได้ก่อนเข้าโรงเรียนว่าความหมายในชีวิตของตัวเองคืออะไรแล้วพร้อมไหมในวันที่พังและแหลกที่สุดเราบอกเขาตลอดว่าสิ่งที่จะทำให้เขามีพลังที่สุดคือนักเรียนและสิ่งที่จะทำให้เขาพังที่สุดไม่ใช่ใครเลยก็คือนักเรียนแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะดึงตัวเองกลับมาที่จุดไหนสิ่งที่เราเจอมากที่สุดในการทำโครงการและการอยู่กับคุณครูในโครงการนะคะคือการที่เขาสามารถดึงตัวเองนะคะเด้งตัวเองกลับมาปัญหามีทุกวันเจ็บปวดทุกวันและความสุขก็มีทุกวันด้วยเหมือนกันอย่างที่พิงค์บอกว่าที่ชีวิตเราสนใจเรื่องการสร้างสิ่งแวดล้อมของการมีความสุขมากๆตลอดเวลาที่เดินทางจอยค้นพบสิ่งหนึ่งที่พยายามถ่ายทอดให้คุณครูตลอดเวลาคือการศึกษาเนี่ยมันไม่สามารถจริงๆค่ะมันไม่สามารถพาพ่อแม่ของเด็กๆหรือทำให้ชีวิตของเด็กๆเนี่ยเขามีความสุขได้ทำให้เด็กๆต้องเจอกับความสุขทุกวันหรือความสวยงามในโลกทุกๆวันแต่ถ้าคุณครูของเราทุกคนเชื่อมั่นมากพอว่าการศึกษาจะช่วยเด็กได้จริงๆวันหนึ่งการศึกษาเนี่ยแหละค่ะจะพาให้เด็กมีครอบครัวที่ดีขึ้นสร้างพ่อแม่ที่เขาเคยอยากได้ให้เป็นตัวของเขาเองดึงเขาออกมาจากที่ที่เขาทุกข์ทรมานใจทุกวันนี้ที่เขาอยู่และทำให้เขาเชื่อว่าสถานพินิจมันไม่ใช่ที่ที่มีความสุขสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่ที่ของเขานั้นสิ่งที่พี่จอยอยากฝากเอาไว้กับทุกๆคนที่เป็นครูนะคะพี่จอยเชื่อว่าที่คนนั่งอยู่ตรงนี้ฟังอยู่อย่างนี้อย่างตั้งใจในทุกๆสายตาที่ให้พี่จอยขอบคุณมากๆพี่จอยอยากลองถามทุกๆคนกลับไปวันนี้เผื่อมีเวลาว่างความหมายของชีวิตที่ทุกๆคนอยากที่จะมีคืออะไร purpose of living คืออะไรสิ่งอะไรที่เราทำเพื่อตัวเองสิ่งอะไรที่เราทำเพื่อคนอื่นมีอะไรอีกไหมที่เราจะทำมากกว่าการที่หายใจเข้าออกแล้วมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ถ้าชีวิตเราเป็นหนังสือหน้าเนี้ย chapter เนี้ยจะเขียนอะไรใครจะเป็นคนอ่านหนังสือเล่มนี้ที่เป็นหนังสือชีวิตเราเนี่ยหน้าที่มันจะมีเรามีนักเรียนต่อไปมันจะต้องมีเรื่องราวยังไงบ้างและถ้าถามตัวเองว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไหมนะคะคุณครูทุกท่านถ้าคุณครูสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สอนให้คุณครูในTeacher Thailandอย่างหนึ่งที่เราพยายามปลูกฝังคือเรื่องของความเข้าใจค่ะทุกครั้งในห้องเรียนที่มีปัญหาเราจะบอกคุณครูว่าขอให้กลับไปเข้าใจนักเรียนแต่ความเข้าใจของเราเนี่ยคือเข้าไปในใจไม่ใช่แค่เข้าใจนะคะทำยังไงที่
ที่จะเข้าไปในใจพิงค์ทำยังไงที่เด็กนั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วเขากล้าเปิดเล่าให้พิงค์ฟังในเรื่องที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยในชีวิตเข้าไปในใจของเขานี่คือเทคนิคหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญมากๆมากกว่าที่จะเปิดสมองเขาแล้วให้สอนวิชาการคำนวณเลขทำให้เขาเห็นตัวเองที่แตกต่างออกไปนั่นคือคุณครูก็ต้องเห็นตัวเองแตกต่างออกไปด้วยนะคะถ้าคุณครูเห็นแค่เด็กนักเรียนนั่งอยู่เป็นเด็กในชุมชนเป็นเด็กเรียนขยายโอกาสเป็นเด็กที่นั่งมองครูตู้ไปวันๆแต่ถ้าคุณครูลองมองว่าเด็กคนนี้จะเป็นนักการเมืองในอนาคตเอ้ยนี่คืออนาคตหมอเฮ้ยนี่คืออนาคตครูพยาบาลนักสร้างมอเตอร์ไซค์หรือถ้าเขาจะชอบมอเตอร์ไซค์เขาต้องเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดอย่างน้อยเขาจะมีโอกาสไปได้ไกลที่สุดถ้าคุณครูจะให้ความจริงกับเขาวันนี้ว่าเขาไม่สามารถเป็นสิ่งเหล่านี้ได้เลยขออย่างเดียวค่ะคุณครูให้ความหวังเด็กด้วยสองอย่างที่ครูควรจะให้เด็กคือให้ความจริงแล้วก็ให้ความหวังกับเขาเพราะคุณครูไม่รู้เลยว่าในวันหนึ่งเพื่อการจะมีความฝันเด็กเขาต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เขาได้รู้จักกับความฝันหรือคุณครูเองจะต้องทำอะไรบ้างให้เด็กรู้จักความฝันและเพื่อในการรักษาความฝันนั้นไว้เพราะโลกทั้งโลกมันจะบอกเขาว่าเขาเป็นไม่ได้เขาทำไม่ได้ความฝันนี้มันไม่ใช่ของเขาคุณครูเนี่ยค่ะจะทำยังไงที่จะทำให้เด็กๆเราเนี้ยเขายังเห็นว่าเขายังสามารถมีความฝันได้นั่นคือแปลว่าคุณครูเองก็ต้องรู้จักความฝันของคุณครูคุณครูเองก็ต้องรู้จักที่จะไม่แบกรับเรื่องราวเหล่านั้นไว้ที่คุณครูคนเดียวเพราะวันที่คุณครูพังคุณครูจะได้ลุกขึ้นมาได้เร็วเพื่อสิทธิ์ของคุณครูทุกคนนะคะพี่สอนไม่รู้ว่าทุกคนมีความฝันยังไงความหมายในชีวิตของตัวเองยังไงต้องฟันฝ่าอะไรบ้างเพื่อคุณครูจะมาอยู่ที่นี่หรือกางความฝันนี้ไว้หรือคุณครูมาด้วยเรื่องราวอะไรที่จะออกไปช่วยเด็กๆเหล่านั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นเหตุผลอะไรอยากให้คุณครูมีความเชื่อค่ะเชื่อในสิ่งที่คุณครูทำเชื่อในหัวใจของตัวเองทุกที่ที่คุณครูไปคุณครูเอาความรู้ไปพี่ซอนฝากเอาหัวใจไปด้วยก่อนที่คุณครูจะตัดสินเด็กคนหนึ่งว่าเด็กคนนี้เขาเป็นยังไงตัดสินลงโทษเขายังไงอยากให้คุณครูลองเข้าใจเขาลองถามเขาก่อนอยากให้คุณครูทุกคนลองเป็นครูเดินทางนะคะเดินทางเข้าไปในโลกของเด็กทุกคนรู้จักหน้าแล้วรู้จักชื่อแล้วเข้าไปรู้จักโลกของเขาด้วยเข้าไปรับรู้ว่ามันหนาวมันร้อนมันน่ากลัวมันมืดมันสว่างลิบหลีมากแค่ไหนและถ้าเข้าไปเจอความจริงนั้นแล้วคุณครูอาจจะเป็นแค่ความหวังเดียวในชีวิตของเด็กๆคนนั้นก็ได้นะคะก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณคุณครูทุกคนมากแล้วก็เหมือนที่บอกสู้ๆนะคะ สู้ๆนะครับขอบคุณมากนะครับและ2 ชั่วโมงนี้เนาะเรามาอยู่ร่วมกันเพื่อที่จะค้นหาความหมายคำว่าครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงในนิยามคำนี้พี่เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าจากเรื่องราวของคุณครูทั้ง3ท่านน่าจะทำให้เราได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเข้าใจในความหลากหลายของคำว่าครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงและพี่ก็อยากจะเชื้อเชิญให้พวกเรากล้าที่จะลุกขึ้นมาเป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณคุณครูบุญกิจคุณครูพิงค์และครูพี่จอยนะครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับ